การต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยไม่ได้เกิดมาร้ายโดยสันดานไม่ใช่ฉันไม่กลัวบาปเวรแต่ชีวิตล้อมฉันให้เป็นอย่างนี้ฉันเคยเจ็บเท่าไหนใครที่ทำจะต้องช้ำเท่านั้นเช่นกันความสงสารไม่เหลือไม่มีให้ใครฉันจะดับไฟแค้นด้วยน้ำตาจากดวงตาที่เคยเย้ยฉันในใจให้ได้รู้สิ่งนั้นที่ฉันต้องทนอยากร้ายกับฉันก่อนทำไมร้ายขึ้นไปแรงๆสักคนความแค้นใจของคนที่ต้องปวดร้าวเข้าใจขึ้นไหมให้สายสมกับสิ่งที่ทำทุกเวรกรรมยินดีที่จะรักไปใครทำเอาไว้ก็ให้มันตายตกตามกันฉากสุดท้ายฉันขอแค่ตายตกตามกันแล้วมีคู่รักคู่หมายแล้วหรือยังจ๊ะคุณหญิงเจ้าขาคุณหญิงจะเอายากระชาคึกศึกเนี่ยให้คุณศิลากินใช่ไหมเจ้าคะใช่พี่พงษ์อย่าเอาพี่พงษ์ช่วยทำลายลูกฉันทำไมฮะอินโนโพจิบฉันไม่มีทางเชื่อว่าจะพบจะทำเรื่องแบบนี้เพราะพวกเขาเป็นพี่น้องกันพี่คุณพ่อเจ้าคุณพ่อตะพบกินน้ำตะไคร้ของศิลาเหรอแต่ศิลากินไปแล้วนี่คือไม่ใช่นะครับคุณหญิงแม่ผมไม่ได้กินนะครับคือผมไม่ชอบน้ำตะไคร้นั้นนะแล้วผมไม่กล้าบอกคุณหญิงแม่เพราะกลัวจะเสียน้ำใจนะครับโอ๊ยคุณแม่คะคุณแม่จะสนใจทำไมว่าใครเป็นคนกินน้ำตะไคร้แก้วนั้นน่ะคุณแม่ควรจะสนใจมากกว่าว่าอีฟ้ามุ้ยอ่ะมันเป็นบ้าอะไรให้ท่าพี่พงษ์จนพี่พงษ์เป็นแบบนี้อ่ะฟ้ามุ้ยไม่มีทางทำเรื่องแบบนั้นเด็ดขาดไม่เชื่อพี่อักไอ้พวกไปมึงทำแบบนี้ทำได้ยังไงจะได้ยังไงพี่พงษ์พี่ทำไมทำไมพอเถอะครับจะบอกไอ้พวกทำได้ยังไงพี่บอกมาได้ทำได้ยังไงพี่อักพอเลยครับพอเลยครับพอเลยครับแต่พวกเนี่ยมันก็เจ็บมากพอแล้วนะครับพี่อักมันเจ็บครับกูอะไรเจ็บกูเจ็บประมาณเจ็บกูเจ็บ
เจ้าคุณพ่อเจ้าคุณพ่อคุณพี่เจ้าคุณพ่อคุณพ่อเจ้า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 คุณพ่อไอ้เจ้าคุณพ่อเจ้าคุณพ่อเจ้าคุณพ่อปืนสิครับเจ้าคุณพ่อเจ้าคุณพ่อปืนสิครับเจ้าคุณพ่อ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 ปืนสิครับเจ้าคุณพ่อเจ้าคุณพ่อเจ้าคุณพ่อครับผมมีไปแล้วครับเจ้าคุณพ่อตัวอยู่นี่ครับคุณหนูเจ้าคุณพ่อทำไมเจ้าคุณพ่อคุณพี่ทำไมไอ้แดนเคยเป็นเมียพ่อมาเจ้าคุณพ่อไม่ได้เมียแล้วเจ้าคุณพ่อไปก่อนนะเจ้าค่ะคุณพี่เปิดสิคุณพี่เปิดคุณพ่อทำไมแม่ไม่ยอมบอกคุณพ่อล่ะคะว่าพี่พบยังไม่ทำอะไรฟ้าเลยอ่ะปล่อยให้คุณพ่อเป็นแบบนั้นรู้สิคุณพ่อเข้าใจผิดไปหมดเลยคุณหนูเจ้าขาถึงคุณแผ่นพบจะยังไม่ได้ทำอะไรเลยเถิดถึงขั้นนั้นแต่เขาก็ต้องรับผิดชอบในการกระทำของเขานะเจ้าคะแต่นั่นไม่ใช่พี่พบพี่แจ่มดูสิคะเหมือนมีอะไรเข้าสิงก็ไม่รู้นั่นไม่ใช่พี่พบนะคะคุณหนูเจ้าขาแต่คุณแม่ก็ต้องปกป้องคุณหนูนะเจ้าค่ะไม่นั่นไม่ใช่พี่พบพี่แจมคุณหนูคุณพ่อใจเย็นๆก่อนนะเจ้าค่ะ ไอ้เจ้าคุณมันคิดว่าลูกชายมันได้กับลูกสาวตัวเอง มันก็เลยสติขาดผึง ฉันละสาแก่ใจจริงๆ และถึงเวลานี้มันก็ยังนอนไม่ได้สติข้ามวันข้ามคืน แล้วหมอก็บอกไม่ได้ว่าไอ้เจ้าคุณมันจะฟื้นขึ้นมาอีกไหม หรือบางทีมันอาจจะนอนตายซากอย่างนั้นไปจนสิ้นลมก็ได้ คุณพี่เปิดสิคะอย่านอนนิ่งแบบนี้คุณพี่ลุกขึ้นสิคะทิพย์กลัวคุณพี่แม่ทิพย์สงบจิตสงบใจซะบ้างเถอะนะ ไม่รู้ว่ามันเป็นเวรเป็นกรรมอะไรทำไมเรื่องแบบนี้มันถึงเกิดขึ้นในบ้านของเราสวยจริงๆไม่ยอมไปไหนคนมึงไม่ทุกข์กับเมียกูวะเดี๋ยวท่านเจ้าคุณเดี๋ยวพี่แพทย์
จักจะรู้ว่าผู้ชายอย่างเรา สามารถรักผู้หญิงได้มากกว่า1 คนในเวลาเดียวกัน ความเจ็บมันซ้อน แม่ทิพย์เอง จ ฉันก็ยังรักมากอยู่ ำโดนกระทำและ ส่วนแม่พยอม สั่งให้ฉัน ก็รัก ไม่ถอยไม่ต่อไปเจ็บทุกไหนใครที่ ฉันอุตส่าห์เอาเธอ มาเลี้ยงดูมาอย่างดี เช่นกันความสงสารไม่ เธอกลับคบชู้ ให้ใคร จนท้องกับมัน ฉันจะดับไฟแค่ด้วยน้ำตาจาก เปล่าเจ้าค่ะ ที่เคยเย้ยฉันในใจให้ได้รู้ร้ายขึ้นไปเรื่องแรงสักคน ความแค้นใจของคนที่ต้องปวดร้าวเข้าใจ แม่ทิพย์ ให้สายสมกับสิ่งทุกเวรกรรมยิ่งดีจะใช่หากว่าฉันจะตายเราต้องตายตกตามกันร้ายกับฉันคุณพี่ร้ายขึ้นไปคุณพี่ความแค้นใจที่โดนทำเจ็บปวดเพียงไหนให้สายสมทำทุกเวรกรรมยิ่งที่รักไปใครทำเอาไว้ก็ให้มันตายตกตามกันฉากสุดท้ายฉันขอแค่ตายตกตามกัน ทางออกที่ดีที่สุด ก็คือจัดการให้แย้มแขแต่งงานกับใครสักคนหนึ่งและคนคนนั้น ก็คือฉัน ฉันคือเจ็บแค่ไหนใครที่ทำ ดูจบตอนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ YouTube ช่อง 8 ด้วยค่ะ